ได้เป็นว่าที่พี่ชายแล้วสำหรับน้องทะเลลูกชายของก้อยรัชชาวินและตูนบอดี้สแลมล่าสุดเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดของน้องทะเลในวันที่5ตุลาคมอายุครบ2ขวบแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกชายอย่างเรียบง่ายโดยคุณแม่ก้อยได้เผยโมเมนต์บรรยากาศวันเกิดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเผยแคปชั่นบอกว่าซ้อมเป่ามาซะดิบดีสุดท้ายให้พ่อเป่าไฮไลท์เด็ดสุดคือป้าแพรวทุ่มทุนสร้างใส่ชุดหมีมาเซอร์ไพรส์ทะเลหากถามว่าร้อนไหมบอกเลยว่ามากแต่ทะเลชอบพี่หมีมากเลยครับวันเกิดปีหน้าต้องเป็นพ่อๆแล้วนะขอบคุณทุกๆคำอวยพรและเค้กของขวัญที่มอบมาให้นะครับผมขอมอบรอยยิ้มหวานๆแทนคำขอบคุณในรูปสุดท้ายนะครับ